เมาส์ปากกาวีเมาส์ธรรมดาครับผมโดยมีโจทย์นะครับเป็นรูปนี้เลยนี่จะมาทำใน Illustrator ครับมาดูกันครับว่าเป็นยังไงไปดูกันเลย
ดติดตามและสั่นกระดิ่งเลยประโยชน์เกี่ยวกับด้านกราฟิกเพียบเลยครับ